MV Ice Cream ของ Selena Gomez x Blackpink เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีมากที่เราจะได้พูดถึงความเหมือนและความแตกต่างของศิลปะตะวันออกและตะวันตกแล้วก็ช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ที่ศิลปะของทั้งสองฝั่งของโลกเนี่ยมา collaborate กันเนื่องจากว่า MV นี้เนี่ยเป็นการ collaboration ที่พิเศษมากๆของ Selena Gomez ที่เป็นศิลปินฝั่ง Western แล้วก็ Blackpink ซึ่งเป็นวงฝั่ง Eastern ทั้งสองทีมนี่แยกกันถ่ายฝั่งหนึ่งถ่ายที่อเมริกาฝั่งหนึ่งถ่ายที่เกาหลีด้วยแบบปัญหาโควิดไม่ได้มาเจอกันอะไรเงี้ยดังนั้นเราสามารถ assume ได้ว่าทีมอาร์ตทีมกล้องทุกอย่างเนี่ยเขาใช้คนของฝั่งประเทศเขาแล้วก็โอเคอาจจะมีเฮดองค์กลางมาคุยกันอะไรเงี้ยเราจะเห็นว่าฝั่งของเซรีนาเนี่ยถ่ายแสงธรรมชาติแล้วก็มีการใช้สีสันที่ดูชูชัดน้อยกว่าแบ็คพิงค์เนี่ยถ่ายทำในสตูดิโอขาวสว่างสวยสดใสไปตลอดทั้งงานเนื่องจากในอาร์ตเลสซันเนี่ยเราพูดถึงเรื่อง composition ขององค์ประกอบแล้วก็สีต่างๆมาเยอะแล้ววันนี้เราก็เลยอยากจะมาพูดในเชิง art history มากกว่าถ้าใครแบบว่าเป็นคนชอบดูศิลปะเราคิดว่าน่าจะสังเกตได้ว่าหนังเกมเพลงของฝั่งตะวันตกเนี่ยมักจะมีความ realistic มากกว่าฝั่ง Eastern ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวหนังของตัวละครในเกมที่มีกระมีไฟฟ้ามากกว่าในขณะที่ของฝั่งเอเชียจะแบบสวยงามหน้าผ่องใสอะไรเงี้ยหรือว่าเพลงที่ฝั่งตะวันตกจะมีความฟอร์มแบนด์นักร้องจะต้องเป็นคนที่แต่งเพลงด้วยอะไรด้วยแล้วฝั่งตะวันออกเป็นในเชิงของการแบบเป็นค่ายเลือกเด็กมาเดบิวต์อะไรเงี้ยซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันมีจุดเริ่มต้นมาจากวิธีการคิดที่ฝังลากลึกเข้าไปในวัฒนธรรมของตะวันออกและตะวันตกซึ่งสามารถอธิบายได้ง่ายๆด้วยเรื่องศิลปะมันพูดง่ายๆว่าศิลปะตะวันตกเนี่ยเขาจะ based on realism มากกว่าในขณะที่ศิลปะตะวันออกเนี่ยจะ based on ความแฟนตาซีมากกว่าขอให้เราอธิบายจะขอขึ้นหน้าเซรีนาโกเมสอยู่ตรงนี้เพื่อให้ทุกคนรู้สึกว่าเรายังอยู่ใน subject ของเซรีนาโกเมส x Blackpink สุดท้ายมันจะกลับไปสู่เรื่องเซรีนาโกเมสกับ Blackpink จริงๆแต่ว่าตอนนี้อยู่กับเราแล้วฟังเรื่องประวัติศาสตร์ก่อนนะแต่ไหนแต่ไรมาในฝั่งตะวันตกเนี่ยศิลปะเนี่ยเขามีขึ้นด้วยจุดประสงค์เดียวก็คือเพื่อศาสนาจักรสรรเสริญพระเจ้าเล่าเรื่องไบเบิลและด้วยความที่ทำขึ้นเพื่อสรรเสริญพระเจ้าเนี่ยมันจึงไปสอดรับกับความคิดทางศาสนาของเขาที่ influence มาจากตั้งแต่สมัยกรีกโรมันและเราจะย้อนกลับไปกันไกลมากแต่เอาเป็นว่าทางตะวันตกเนี่ยเขาจะมีความเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยเป็นร่างก๊อปปี้ของพระเจ้าคือพระเจ้าสร้างมนุษย์ based on ตัวเองดังนั้นแบบว่ายิ่งเราวาดรูปคนได้เหมือนจริงมีความ HD ไปจนถึงท่อนล่างมากขนาดไหนเนี่ยก็ยิ่งแปลว่าเราเข้าใกล้ความบริสุทธิ์ของสิ่งที่พระเจ้าประทานมาให้เราดังนั้นแบบแต่ไหนแต่ไรมาศิลปะตะวันตกเนี่ยจะมีความพยายามที่จะเข้าใกล้ความเรียลลิสติกให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายมนุษย์ไปจนถึงเรื่องวิวทิวทัศน์ต่างๆศิลปะตะวันตกเนี่ยจะมีการใช้ perspective มีการสรรหาสีต่างๆมีการฝึกแบบ dissect anatomy วาดกล้ามเนื้อเหมือนจริงเราจะขอตัดเรื่องราวของศิลปะตะวันตกไว้แค่นี้เพราะว่าเราจะขอไปพูดถึง Blackpink หรือศิลปะเอเชียก่อนเอกลักษณ์ที่สำคัญที่สุดของงานฝั่งเอเชียก็คือจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ไม่ว่าจะวัฒนธรรมไหนเนี่ยจะมีจุดเด่นในเรื่องการใช้เส้นสีและ spaceงานศิลปะเอเชียเนี่ยมักจะเป็นศิลปะแบบค่อนข้างแบนคือต้องใช้จินตนาการในการดูอย่างถ้าเกิดว่าเราไปตามผนังวัดไทยหรือว่าเราดูภาพวาดโบราณของญี่ปุ่นก็ตามเนี่ยศิลปะเอเชียจะชอบเล่าเรื่องแบบนาย A ขี่ม้าไปเจอหมู่บ้าน B แล้วหมู่บ้าน B นี้มีกบแล้วหมู่บ้านแต่ทุกอย่างมันเป็นแผ่นเดียวกันหมดอะแล้วคนดูก็คือต้องดูเป็นแล้วก็ดูและใช้จินตนาการตามในขณะที่ศิลปะยุโรปเนี่ยถ้าจะเล่าเรื่องเดียวกันเนี่ยเขาก็จะเล่าเป็นแผ่นไปฝั่งเอเชียเนี่ยจะชอบความสวยงามเกินจริงเช่นแบบก็จะวาดคนในทัศนะที่คิดว่าสวยที่สุดจะไม่อิงตามความเป็นจริงมากหน้าพระเอกจะต้องเนียนใสและปากแดงมันจะมีความ simplify ลายเส้นมีความเพิ่มเติมจินตนาการมีการใช้สีสันที่เกินจริงแต่ว่าทางฝั่งเอเชียเนี่ยสีจะค่อนข้างลิมิตมากกว่าฝั่งตะวันตกนิดนึงทั้งภาษาไทยและญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีคำเรียกสีฟ้าและสีน้ำเงินเพิ่งมามีเอายุคหลังๆถ้าเกิดว่าเราลองไปถามคนไทยแก่ๆหน่อยอายุสักแบบ60-70อะไรเงี้ยบางทีเขาจะเรียกสีน้ำเงินว่าสีเขียวรวมถึงคนญี่ปุ่นด้วยศัพท์ว่าสีน้ำเงินเนี่ยมันจะคล้ายๆกับศัพท์ว่าสีเขียวตอนนี้เราเข้ามาใกล้ยุคปัจจุบันและการเกิดของเซรีนาโกเมสและแบ็คพิงค์มากขึ้นละเมื่อประมาณปี1830เนี่ยมีศิลปินญี่ปุ่นคนนึงคนนั้นเขาชื่อว่า
โฮคุไซเราอาจจะรู้จักโฮคุไซจากภาพนี้ซึ่งเป็นภาพคลื่นอันแสนโด่งดังจนกระทั่งมีอีโมจิในมือถือเป็นรูปคลื่นของโฮคุไซเนี่ยเขาเป็นศิลปินภาพพิมพ์มาญี่ปุ่นยุคิโอะเอะในช่วงที่โฮคุไซเกิดขึ้นภาพพิมพ์มาญี่ปุ่นเนี่ยเป็นศิลปะเพื่อแมสเป็นภาพที่มีราคาเท่าราเมงชามนึงอะไรเงี้ยใครๆก็สามารถซื้อหาได้คนชั้นกลางที่กำลังเกิดขึ้นในญี่ปุ่นตอนนั้นสามารถซื้อหาได้แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นอยู่ในสภาวะปิดประเทศปิดเกาะไม่ติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอกเลยแต่ไม่ได้แปลว่าศิลปะหรือวัฒนธรรมยุโรปเนี่ยจะไม่ไหลเข้าไปในญี่ปุ่นเลยในตอนนั้นเนี่ยก็ยังคงมีพ่อค้าลักลอบของเถื่อนในแอบเอาภาพพิมพ์ภาพแกะสลักเขาเรียกว่า engraving แบบของยุโรปเข้าไปในญี่ปุ่นบ้างโฮคุไซซึ่งเป็นศิลปินญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็คงจะได้เห็นภาพของฝั่งยุโรปซึ่งมีการใช้ perspective การใช้อะไรต่างๆแล้วก็ inspire เสร็จแล้วเขาก็เลยวาดภาพชุดคลื่นนี้ขึ้นมาซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ภาพคลื่นภาพชุดนี้เนี่ยเป็นภาพชุดที่เล่าถึงความงามของภูเขาไฟฟูจิแต่ว่าในภาพที่ดังที่สุดนี้เป็นภาพที่เขาบอกว่าคลื่นมันแรงมากจนภูเขาฟูจิมันหลบอยู่ข้างหลังคลื่นแต่ว่ายังไงก็ตามภาพของโฮคุไซภาพนี้เนี่ยมีการผสมศิลปะตะวันตกเข้าไปอย่างชัดเจนก็คือมีความเรียลลิสติกมากกว่าศิลปะญี่ปุ่นในยุคนั้นมีการใช้ perspective มีการใช้สีน้ำเงิน Prussian blue ซึ่งจากชื่อใช่สีน้ำเงินนี้มาจากปรัสเซียในยุคนั้นสีน้ำเงินนี้ไม่มีในประเทศญี่ปุ่นนาดะแล้วโฮคุไซก็ทำภาพนี้ซึ่งภาพนี้ก็ดังแต่ภาพนี้ไปดังเปรี้ยงเอาที่สุดตอนที่โฮคุไซตายไปแล้วก็คือตอนนี้เราเข้าใกล้ศตวรรษที่19แล้วค่ะตอนประมาณปี189ตึ๊ดเราจำไม่ได้มีงาน World Fairแล้วตอนนั้นญี่ปุ่นเนี่ยก็โดนบังคับเปิดประเทศละศิลปะญี่ปุ่นก็เลยเริ่มหลั่งไหลเข้ามาในประเทศเวสเทิร์นแล้วก็กลายเป็นแบบเซนเซชันแนลกลายเป็นแบบว้าวนี่คือภาพอะไรกันสวยจังเลยอะไรเงี้ยเหมือนกับที่ตอนนี้แบบเพลงเกาหลีแบบเป็นที่ฮือฮาไปทั้งโลกศิลปินเวสเทิร์นดังๆที่เรารู้จักกันเช่นคลอดมาเน่แวนโกะโกแกงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สะสมภาพพิมพ์มาญี่ปุ่นกันถ้าเราดูภาพวาดของโมเน่แวนโกะเราก็จะเห็นว่าเขาแอบวาดภาพพิมพ์ญี่ปุ่นไว้ที่ฉากหลังของภาพเขาด้วยดังนั้นเนี่ยจากโฮคุไซได้รับอินสปิเรชันจากงานศิลปะเวสเทิร์นจนกระทั่งสร้างภาพคลื่นนี้ขึ้นมาภาพคลื่นของโฮคุไซเนี่ยก็สร้างคลื่นกระเพื่อมให้กับวงการศิลปะตะวันตกทำให้มาเน่โกแกงแวนโกะหรือคนต่างๆที่เรารู้จักเนี่ยเริ่มมีการวาดภาพที่ unrealistic but more impressionistic more fantasy มากขึ้นซึ่งเป็นการเอาทัศนะแบบตะวันออกเข้ามาใส่ภาพตะวันตกนี่คือเรื่องของการ collaboration ของ Western และ Eastern culture ในยุคก่อนที่เซเลน่าโกเมส Blackpink และพวกเราทุกคนจะเกิดขึ้นเราจะเห็นว่ามันมีการหลั่งไหลของไอเดียและการ influence สไตล์ของทั้งสองทางไปมาแต่ไม่ว่าจะยังไงอ่ะทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ยังคงเอกลักษณ์ของตัวเองเอาไว้อยู่ตัดภาพมาที่ยุคปัจจุบันปี 2020 ปัจจุบันนี้เราอยู่ในยุคที่มันเรียกว่า globalization ซึ่ง globalization มันเกิดขึ้นมานานแล้วนะภาษาไทยมันแปลว่ายุคโลกาภิวัตน์แปลว่าแบบเราทุกคนคันเนคกันมากขึ้นใกล้กันมากขึ้นเชื่อมต่อกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้ววัฒนธรรมของประเทศต่างๆมันก็ปะปนกันเต็มไปหมดจนตอนนี้ที่เราก็อาจจะบอกไม่ได้แล้วว่าทำไมขนมโตเกียวไม่มีในโตเกียวแล้วทำไมลอดช่องสิงคโปร์ถึงไม่มีใครในสิงคโปร์นึกออกปะ MV Ice Cream อันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเขาเป็นเพลงเดียวกันเพลงนี้ collaborate กันอะเราจะเห็นถึงความพยายามถ่ายให้ทั้งเพลงมันดูสมูทไปเป็นเนื้อเดียวกันแต่ว่าอย่างที่เราเกริ่นไปตอนต้นเนื่องด้วย 1. เขาแยกทีมกันถ่าย 2. ก็คือด้วยทัศนะไอเดียและคติต่างๆเกี่ยวกับศิลปะที่มันฝังรากลึกในพวกเราชาวเอเชียและชาวยุโรปมาเป็นเวลานานตั้งแต่ก่อนที่เราจะเกิดเนี่ยมันจึงทำให้เกิดความแตกต่างบางอย่างขึ้นในการถ่ายทำของฝั่งเกาหลีและการถ่ายทำของฝั่งเวสเทิร์นโอเคเนื้อเรื่องมันเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันแต่ว่าเซรีน่า1เปลี่ยนชุดน้อยกว่า2สีสันสดใสน้อยกว่า3ถ่ายกับแสงธรรมชาติ4ภาพโดยรวมโทนของผิวที่เกรดออกมาหรือว่าเมคอัพหรือว่าสีของฉากพร็อพต่างๆมันยังดูมีความแบบเรียลเป็นเนื้อมากกว่าซึ่งนั่นรวมไปถึงความนิยมในหุ่นของดารานักร้องของฝั่งเวสเทิร์นเนี่ยนะที่เขาก็จะไม่ได้แบบว่าต้องผอมไม่ได้ต้องหน้าเนียนจริงมากอะไรอย่างเงี้ยสามารถมีฟลอร์ต่างๆได้ซึ่งเราไม่ได้บอกว่า
อะไรดีกว่าฝั่งไหนแต่มันแค่เป็นแบบทัศนะความงามที่มันอยู่ในวัฒนธรรมฝั่งลากลึกไปแล้วของฝั่งนั้นและฝั่งของเราตัดภาพมาถ้าเรามาดูการถ่ายทำในฝั่งของ Blackpink เนี่ยBlackpink เนี่ยถ่ายทำในสตูดิโอจัดแสงแบบสตูดิโอไลท์ก็คือแบบขาวสว่างสวยสดใสไปตลอดทั้งงานมีการเกรดภาพให้สีสดแล้วก็เบลอให้หน้าของนักร้องเนี่ยดูแบบเนียนใสเมคอัพเสื้อผ้าเครื่องประดับพร็อพสดใสแล้วก็แฟนตาซีมากกว่าฝั่งของเซรีนาอันนี้เราว่ามันก็อาจจะแบบว่าด้วยความที่ Blackpink เขามีสมาชิกเยอะกว่าด้วยเขามีผู้หญิง4คนในขณะที่เซรีนาเป็นผู้หญิงคนเดียวดังนั้นแบบเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยฝั่ง Blackpink เล่นได้มากกว่าอยู่แล้วเราว่าหลายๆคนคงจะสังเกตถึงความแตกต่างในจุดนี้ได้บ้างอย่างเมคอัพที่ตาของเจนนี่อะไรเงี้ยเป็นสีสันมากเลยในขณะที่ฝั่งเซรีนาแบบก็แค่กรีดอายดำอะไรเงี้ยแล้วก็ทั้งหมดทั้งเพลง Ice Cream เนี่ยมีความเล่นบนสีแบบสดก็ให้รู้ว่าสดอะซึ่งจะแตกต่างจาก MV Dynamite ของ BTS ที่เป็นวิธีการใช้สีสดแต่ว่ามิวส์ให้เรารู้สึกสบายตานั่นแหละความสดของฝั่งเซรีนากับความสดของฝั่ง Blackpink มันจะต่างกันของฝั่งเซรีนาเนี่ยเหมือนกับว่าพร็อพต่างๆที่เขาใช้อ่ะมันสีสดมาตั้งแต่ตอนถ่ายทำแล้วเขาเร่งสีขึ้นแค่นิดหน่อยคือเหมือนกับว่าใช้ความจริงณตรงนั้นน่ะทำให้มันสดแต่ในขณะที่ฝั่ง Blackpink อ่ะแน่นอนว่าพร็อพและการแต่งต่างๆสีสดใสอยู่แล้วแต่ว่าในขั้นตอนการเกรดสีในภายหลังของเขาอ่ะเกรดให้ทุกอย่างมันยิ่งสดใสมากขึ้นกว่าเดิมเข้าไปอีกสดให้รู้ว่าสดกระแทกให้รู้ว่ากระแทกไอศครีมให้รู้ว่าไอศครีมจริงๆ EP นี้และการ collaboration นี้เราก็คิดว่าเราจะมีอะไรให้พูดถึงเยอะแต่พอเรากลับไปดู Art Lesson EP เก่าๆของเราก็เห็นว่าเราก็พูดเรื่อง composition สีไปเยอะแล้วจนกระทั่งในครั้งนี้เราอยากจะลองพูดเรื่องแบบ history of art ดูบ้างซึ่งเรารู้สึกว่าโอเคมันอาจจะไม่ใช่ cup of tea ของทุกคนแต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากและเราก็เชื่อว่าในอนาคตทัศนะเรื่องศิลปะต่างๆเราเนี่ยมันจะส่งผลต่องานดีไซน์ของประเทศต่างๆในโลกไปอีกต่อให้ถึงวันที่แบบโลกเราหลอมรวมกันเป็น one world one country one nation นะทุกคนก็จะยังคงมี culture ของตัวเองและมีสิ่งที่ชอบที่มันฝังรากลึกมาจากใน culture ของตัวเองแล้วแบบสุดท้ายแล้วความสวยงามมันไม่มีผิดศิลปะมันไม่มี definition มันก็แค่ว่าเราชอบเพราะว่าเราตัดสินว่าเราชอบจาก experience ที่เราได้ในช่วงชีวิตนี้หรือว่าเราชอบเพราะว่าแบบบรรพบุรุษลึกๆในหัวเราแบบว่าแอบแฝงไอเดียมาว่าจงชอบสิ่งนี้ซะเถอะอะไรเงี้ยจงชอบคอของผู้หญิงที่เป็นขีดๆอะไรถ้า EP นี้ก็จบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ